10 สัญญาณเตือนสมองเสื่อม 1. ถามคำถามซ้ำๆความจำไม่ดีจนมีผลต่อชีวิตประจำวัน 2. ไม่สามารถวางแผนหรือแก้ปัญหาง่ายๆได้ เช่นทำกับข้าวง่ายๆที่เคยทำไม่ได้ 3. ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันง่ายๆได้ เช่นทำความสะอาดร่างกาย 4. บอกเวลาหรือสถานที่ปัจจุบันไม่ได้ 5. ไม่เข้าใจภาพที่เห็นกะระยะห่างระหว่างสิ่งของข้างหน้าไม่ได้ เช่นการขับรถ 6. เริ่มมีปัญหากับการใช้ภาษา นึกชื่อสิ่งของไม่ออก 7. วางสิ่งของไม่เป็นที่และนึกย้อนหลังไม่ได้จึงนึกว่ามีคนขโมยไป 8. การตัดสินใจผิดพลาด เช่นใช้จ่ายเงินจำนวนมากโดยไม่สมเหตุสมผล 9. เก็บตัวไม่ทำกิจกรรมไม่เข้าสังคม 10. อารมณ์และบุคลิกเปลี่ยนแปลง เช่นสับสนฉุนเฉียวซึมเศร้าโดยเฉพาะเมื่ออยู่แปลกที่